เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอนวีครับไม่เป็นไรครับผมทำเองได้ก็ไม่เอาอ่ะนะอยากทำอ่ะทำไมพอโตเป็นหนุ่มแล้วก็ไม่ยอมให้น้าดูแลอย่างเงี้ยเหรอแหมพอตีตอนเด็กๆแล้วอ้อนแล้วอ้อนอีกนะจนน้านี่ไม่มีเวลาจะทำงานเลยเนี่ยมัวแต่อ้อนขอนอนหนุนตักอยู่นั่นแหละแล้วถ้าผมโตแล้วยังจะนอนหนุนตักนวีได้ไหมครับระวังนะลูกเป็นไงปวดแผลไหมลูกไม่ปวดเลยครับนวีเหนื่อยไหมครับที่ต้องดูแลผมแบบนี้ไม่เลยน่ารักกวินเป็นลูกของน้าจริงๆนะผมก็รักนวีเหมือนแม่แท้ๆของผมเหมือนกันนะครับเพราะว่านอกจากแม่ผมแล้วก็มีนวีนี่แหละครับที่อยู่ข้างๆผมมาตลอดนวีไม่เคยหักหลังผมหรือว่าทำลายความรู้สึกผมเลยพ่อเขารักวินนะน้าอยากให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะมันคงไม่มีวันนั้นหรอกครับนวีถ้าพ่อเขายังไม่เลิกนิสัยเดิมๆมันตอนที่แม่ยังอยู่ครับน้าจะทำทุกอย่างให้เรา3 คนกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมและจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายครอบครัวเราอีกนะลูกนะสวัสดีครับนี่ครับผลตรวจชันสูตรของคุณวารีครับผมจำได้ว่าคุณหมอเคยบอกผมว่าผลตรวจร่างกายของภรรยาผมเนี่ยมีสารที่ทำให้เกิดอาการประสาทหลอนอยู่ด้วยเหรอครับใช่ครับตามประวัติเนี่ยตอนคุณวารียังมีชีวิตอยู่เธอได้เข้ารักษาเกี่ยวกับอาการโรคซึมเศร้าและใช้ยาประเภทยานอนหลับครับน่าจะเป็นไปได้ไหมครับว่าอาการประสาทหลอนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไม่ได้มาจากยาอันนี้หมอให้ข้อมูลไม่ได้นะครับเพราะหมอก็ไม่มีรายละเอียดว่าตอนคุณวารียังมีชีวิตอยู่เธอได้ทานอะไรที่มีฤทธิ์กล่อมประสาทหรือเปล่าชาดอกไม้ครับเป็นไปได้ไหมครับว่ามาจากชาดอกไม้ชาดอกไม้ว่าเขาดื่มชาดอกไม้ของวีทุกวันเลยเหรอทุกครั้งที่คุณวีมาที่นี่เธอจะเอาชาดอกไม้มาให้คุณวาทุกครั้งพอคุณวาดื่มเธอก็จะดูมีความสุขแล้วก็หลับไปค่ะงั้นวันนี้คุณมีตัวอย่างชานั่นมาหรือเปล่าครับหมอจะได้ส่งไปตรวจดูไม่มีครับถ้างั้นหมอก็ตอบไม่ได้หรอกนะครับว่าสาเหตุเนี่ยมันจะเกิดมาจากชาดอกไม้นั้นหรือเปล่าคุณจูงคะเดี๋ยวเตรียมข้าวต้มให้คุณกวินเลยนะคุณกวินเขาไม่ชอบทานร้อนมากนะอ๋อได้ค่ะแค่ได้กลิ่นผมก็รู้แล้วครับว่าเป็นข้าวต้มฝีมือของนวีหวานนะรอชิมซิว่าอร่อยหรือเปล่า
นี่ถ้าได้น้องวีมาทำอาหารให้ผมทานทุกวันก็คงดีนะครับ งั้นก็รีบย้ายกลับมาอยู่บ้านเร็วๆสินาจะได้มาทำให้กินทุกวันไง เนอะลองชิมพริกไทยเกลือนะ วันนี้มาแต่เช้าเลยเหรอวี พี่เชษฐ์พอดีวีมาทำอาหารเช้าให้ควินเขานะคะแล้วก็มาห้ามศึกไม่ให้พ่อกับลูกเนี่ยเขาทะเลาะกัน งั้นช่วงที่วินพักที่เนี่ยวีก็มานอนค้างที่นี่เลยสิ พี่เชษฐ์อยากให้วีมาค้างที่นี่เหรอคะ ที่นี่มันก็เหมือนบ้านของวีอยู่แล้ววีอยากจะมาพักเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นช่วงที่กวินเขามาพักที่นี่วีมาค้างที่นี่เลยนะคะ อะไรแตกครับประจุม ป้าทำความสะอาดไม่ทันระวังอะค่ะ เลยเผลอทำกรอบรูปตกลงมาแตกอะค่ะ นี่พ่อยังเก็บรูปแม่ไว้อีกเหรอครับ คุณผู้ชายไม่เคยทิ้งของอะไรคุณวาเลยนะคะ เธอเก็บรูปคุณวาทุกรูปไว้ในตู้อย่างดี เก็บรูปแม่ไว้ในตู้คงกลัวผู้หญิงคนใหม่มาเห็นนะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ที่คุณผู้ชายเก็บรูปของคุณวาก็เพราะไม่อยากให้คุณกวินเสียใจจำไม่ได้เหรอคะตอนคุณวาเสีย คุณกวินร้องไห้ทุกวัน คุณผู้ชายก็เลยสั่งให้เก็บรูปคุณวาทั้งหมด เพื่อไม่ให้คุณกวินเห็นแล้วก็สะเทือนใจค่ะ นี่คุณพ่อคุณวินไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่รู้หรอกว่าได้มาได้ยังไง แต่ที่แน่ๆพ่อของคุณกวินสงสัยเกี่ยวกับการตายของคุณแม่คุณ ว่าเกี่ยวกับคุณวีเหมือนที่คุณสงสัย ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมว่าคุณกวินร่วมมือกับคุณพ่อคุณสืบเรื่องนี้ไปเลยสิครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งแอบสืบอยู่แบบนี้ ไม่ได้หรอกพี่โอม ผมไม่อยากให้พ่อมาเกี่ยวเรื่องนี้ แต่ยังไงสองหัวก็ดีกว่าหัวเดียวนะครับ ผมว่าถ้าเราข้อมูลที่พ่อของคุณมีเอามารวมกับของเราอาจจะได้ความจริงก็ได้นะครับ ว่าทำไมคุณวีถึงต้องโกหกในวันนั้น ไหนพ่อเคยสัญญากับผมไงว่าพ่อจะดูแลแม่ดีที่สุด แล้วนี่เหรอคือการดูแลของพ่อ พ่อทำทุกอย่างเพื่อแม่เขาไปแล้ว แต่มันยังไม่พอไงพ่อเพราะว่ามันดีที่สุดแล้วอะแม่ก็คงไม่ต้องมาตายแบบนี้หรอกสำหรับผมพ่อคือคนที่ทำให้แม่ต้องตาย พ่อเป็นคนฆ่าแม่ ได้ยินผมไหมว่าพ่อเป็นคนฆ่าแม่ วินพ่อขอโทษ ผมไม่อยากได้คำขอโทษสิ่งเดียวที่ผมอยากได้ คือผมอยากได้แม่ผมคืนมา ผมอยากได้แม่ผมคืนมา วิน
พ่อเป็นคนฆ่าแม่ ไม่พูดแบบนี้ไม่โทษคุณพ่อนะ เรื่องนี้มันเป็นความผิดของน้าเองอะน้าดูแลพี่วาไม่ดีเองอะเรื่องนี้มันเป็นความผิดของน้านะน้ารู้ว่าแม่กำลังป่วยอยู่แต่น้าก็ยังออกไปดูไซต์งานที่ต่างจังหวัดอะถ้าคืนนั้นน้าอยู่นะน้าคงไม่ปล่อยให้พี่วาเขาออกไปเจอกับซิรินหรอก ที่แม่ไปเจอผู้หญิงคนนั้นเหรอครับ จงใจเขาบอกว่าคืนวันที่พี่วาฆ่าตัวตายอ่ะเขาได้ยิน2 คนคุยโทรศัพท์กันน่ะเหมือนกับนัดออกไปเจอกันข้างนอกอ่ะ ซีลินคือคนที่ฆ่าแม่ผม น้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่จูงใจเขาบอกว่า หลังจากที่แม่เขาคุยโทรศัพท์เสร็จอ่ะเขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะจนกระทั่งตอนเช้ามืดก็มีคนออกมาเห็นพี่วาเสียชีวิตอยู่ที่สระว่ายน้ำแล้วอะ วันนั้นเนี่ยคุณวีไปเปิดโรงแรมที่จังหวัดนั้นจริงครับ แต่ผมสามารถยืนยันได้ว่าคุณวีไม่ได้อยู่ที่โรงแรม ทำไมน้องวีต้องโกหก รับเงินไปสิ แค่เธอพานาบีมาให้ฉัน นอนพักผ่อนมันจะได้ดีขึ้น พี่จะแย่งของฉันทั้งพี่ทั้งน้องเลยใช่ไหมที่กูจะส่งน้องมึงอะไปนอนข้างๆหลุมแกนะนางซิลินมึงฟังไว้นะมึงฟังไว้ ใช้ระวังด้วยนะคุณ เห็ดเนี่ยอย่าใช้เยอะ มันแรงมาก คุณวีจะเพิ่มปริมาณผงเห็ดให้คุณวารีทานเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ จุงจัดการให้นะคะ แกเข้าข้างผู้หญิงต่ำๆพวกนั้นเหรอนายซิลินแกโทรมาทำไมคุณพิเศษคุณพิเศษคุณพิเศษ ผมจะหย่าผมจะไปอยู่กับซิลิน เขารักฉันต่างหากนายซิลินนายซิลินแกจริงนี่จริงเลยนะพี่ว่าพี่หาที่ตายได้พี่จริงๆเลยเนาะ ความทรงจำดีๆที่ผ่านเข้ามา ความทรงจำดีๆที่ทำให้มีน้ำตา ทุกครั้งที่ฉันคิดถึงเธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหนเธอได้ยินบ้างไหมเธอได้ยินบ้างไหมเสียงหัวใจที่แตกสลายอ้อมกอดตรงนี้ยังคงเรียกหาแต่เธอ เธอคิดเหมือนกันบ้างไหมที่ฉันอยากรู้รักเรายังพอมีเหลืออยู่ไหม เ